คุณบินอยู่เหนือเมืองเหมือนกับตัวละครในภาพยนตร์แอคชั่นคุณกดปุ่มและเร่งความเร็วเพื่อไปให้ถึงดาวอังคารในเวลาไม่กี่วินาทีจากนั้นคุณกลับเข้าสู่คฤหาสน์สุดหรูของคุณวินาทีถัดมานาฬิกาปลุกของคุณก็ดังคุณตื่นขึ้นมาและลืมความฝันอันสุดเจ๋งนั้นไปตลอดกาลสมองป้องกันไม่ให้คุณจำความฝันของคุณเพื่อประโยชน์ของคุณเองคุณจำอดีตได้ยังมีโครงสร้างมีเหตุผลและอยู่ในลำดับที่แน่นอนความฝันนั้นวุ่นวายเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และภาพแปลกๆคุณลืม 90% ของความฝันเพื่อไม่ให้สมองของคุณทำงานหนักเกินไปนอกจากนี้ความคิดของคุณเกี่ยวกับวันที่กำลังจะมาถึงจะขจัดความฝันออกจากคลังความทรงจำของคุณหากคุณกัดริมฝีปากบ่อยๆมันอาจเป็นเรื่องทางจิตใจนิสัยที่ไม่ดีนี้ปรากฏขึ้นพร้อมกับความเครียดและความวิตกกังวลสมองสั่งให้ร่างกายของคุณกัดริมฝีปากเพื่อให้คุณคิดถึงปัญหาน้อยลงและใจเย็นลงอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้คือริมฝีปากของคุณแตกเพราะความหนาวเย็นสมองของคุณบอกให้กัดมันเพื่อรีเฟรชพวกมันแต่ในท้ายที่สุดคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเพราะคุณแทบทนมองริมฝีปากของคุณไม่ได้เลยด้วยซ้ำคุณมักจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเพื่อช่วยตัวคุณเองจากความเครียดเพิ่มเติมนั่นคือสิ่งที่เสียงปลุกส่งถึงร่างกายของคุณเพราะงั้นสมองของคุณจะปล่อยโปรตีนที่มีหน้าที่ในการทำให้ตื่นแม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะทนต่อการถูกจั๊กจี้ไม่ได้แต่พวกเขาก็ตอบโต้ด้วยเสียงหัวเราะเป็นเพราะบริเวณที่จั๊กจี้ที่สุดรักแร้และท้องปกคลุมอวัยวะและหลอดเลือดที่สำคัญและอ่อนไหวมากคุณจึงรู้สึกพอใจหน่อยๆเพราะประสาททั้งหมดถูกกระตุ้นแต่ก็กลัวว่าอวัยวะภายในที่สำคัญของคุณจะเป็นอะไรไปคุณพยายามปกป้องพื้นที่เหล่านี้หัวเราะจนร้องไห้และขอร้องให้คนจั๊กจี้หยุดเมื่อคุณจั๊กจี้ตัวเองร่างกายจะส่งสัญญาณว่าไม่เป็นไรไปยังสมองคุณจะเห็นรอยเหงื่อที่มองเห็นได้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์การออกเดทหรือในการสัมภาษณ์งานร่างกายของคุณหลั่งเหงื่อเพื่อตอบสนองต่ออันตรายหรือความเครียดเพื่อพยายามปกป้องคุณผิวที่เปียกชื้นจะช่วยคุณหลุดพ้นจากการถูกล็อกคอเมื่อหลายร้อยหลายพันปีก่อนและก่อนหน้านี้ฝ่ามือชุ่มเหงื่อก็จับกิ่งไม้ได้ดีกว่าคุณจะปวดหัวหรือเป็นไมเกรนเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะร่างกายบอกให้หาสภาพแวดล้อมที่สบายกว่าเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงความกดอากาศก็จะเปลี่ยนหลอดเลือดและเส้นประสาทของคุณรู้สึกถึงความแตกต่างในด้านความดันและปฏิกิริยาพวกมันขยายตัวเล็กลงหรือกระตุกตามหลักการแล้วเส้นเลือดเหล่านี้ยืดหยุ่นและฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงแต่สำหรับบางคนเส้นเลือดและเส้นประสาทตามไม่ทันเพราะงั้นคุณจึงรู้สึกถึงความแตกต่างของแรงกดระหว่างภายในร่างกายกับภายนอกวิวัฒนาการนับพันปียังไม่เพียงพอสำหรับสมองของคุณในการปรับตัวให้เข้ากับการเคลื่อนไหวประเภทอื่นนอกจากการเดินและวิ่งนั่นเป็นเหตุผลที่คุณยังเมารถอยู่เมื่อคุณนั่งรถกล้ามเนื้อของคุณจะผ่อนคลายหมายความว่าไม่มีสัญญาณว่ามีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นถึงอย่างนั้นหูชั้นในที่ควบคุมความสมดุลรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวสมองของคุณตัดสินใจว่ามันคือยาพิษและทำให้คุณคลื่นไส้เมื่อคุณกำลังอาบแดดผิวของคุณจะสีเข้มขึ้นผมของคุณจะสีจางลงดวงอาทิตย์ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณเพื่อป้องกันตัวเองผิวของคุณเริ่มสร้างเม็ดสีพิเศษเมลานินมันเข้ามาทำหน้าที่ด้วยการดูดซับแสง UV เมื่อมีการสร้างเม็ดสีมากขึ้นเรื่อยๆผิวจึงเข้มขึ้นผมของคุณมีเมลานินสำรองอยู่เล็กน้อยแต่ผลิตเหมือนที่ผิวหนังของคุณผลิตไม่ได้ดวงอาทิตย์จึงเผาเมลานินทั้งหมดอย่างรวดเร็วและผมจึงสูญเสียสีบางส่วนไปเสียงวิ้งในหูของคุณเป็นสัญญาณเท็จที่ส่งไปยังสมองของคุณหูชั้นในของคุณปกคลุมไปด้วยเซลล์ขนเล็กๆนับพันเซลล์ที่สั่นสะเทือนเมื่อสัมผัสกับคลื่นเสียงการสั่นสะเทือนเหล่านี้สร้างแรงกระตุ้นเส้นประสาทที่ส่งไปยังสมองสมองจะประมวลผลสัญญาณและคุณได้ยินเสียงหากคุณชอบฟังเพลงเสียงดังเซลล์ประสาทเหล่านั้นจะได้รับความเสียหายเมื่อเวลาผ่านไปพวกมันจะหยุดทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและส่งสัญญาณเท็จไปยังสมองได้แม้จะไม่มีคลื่นเสียงก็ตามอาการสะอึกเกิดขึ้นเมื่อมีบางอย่างระคายเคืองกระบังลมของคุณมันทำให้คุณได้รับอากาศเข้าไปในลำคอของคุณทันทีที่มันกระทบกล่องเสียงของคุณเส้นเสียงของคุณปิดอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเสียงสะอึกมันเกิดขึ้นได้เมื่อคุณประมาทหรือเครียดหรือกินมากเกินไปและเร็วเกินไปวิธีหนึ่งในการหยุดการสะอึกคือการก้มตัวลงบนเก้าอี้ผู้ชายที่หยุดสะอึกไม่ได้เป็นเวลา68ปีติดต่อกันคงไม่รู้ความลับนี้มนุษย์มีผมเฉลี่ย 120,000 เส้นคนผมบลอนธรรมชาติมีมากกว่านั้นเพราะเส้นผมละเอียดกว่าทำให้หนังศีรษะมีพื้นที่ให้ผมมากกว่าผมผู้หญิงนุ่มกว่าผมผู้ชาย2เท่าผมผู้ชายเส้นผ่านศูนย์กลางผมใหญ่กว่า2เท่าคุณไม่เพียงแค่กระพริบตา
เพื่อให้ดวงตาของคุณชุ่มชื้นเท่านั้นมันเหมือนกับการงีบเล็กๆและวิธีช่วยสร้างสมาธินอกจากนี้ยังปกป้องดวงตาของคุณด้วยการหลับตาเพื่อป้องกันฝุ่นแสงจ้าและวัตถุที่ไม่พึงประสงค์คุณกระพริบตาประมาณ 5-7 ล้านครั้งต่อปีเวลาทั้งหมดรวมกันเท่ากับคุณใช้เวลา 10% ของเวลาที่คุณตื่นหลับตาฟันคุดนั้นไร้ประโยชน์มันเป็นของฝากจากบรรพบุรุษที่มีชีวิตอยู่เมื่อหลายหมื่นหลายแสนปีก่อนพวกเขาใช้มันเคี้ยวอาหารหยาบๆเช่นใบไม้รากไม้และเนื้อนิ้วหัวแม่มือของคุณมีชีพจรของตัวเองเพราะมีหลอดเลือดแดงใหญ่อยู่ภายในนั่นเป็นเหตุผลที่คุณสัมผัสชีพจรที่คอด้วยนิ้วโป้งไม่ได้ดวงตาของคุณมีชิ้นส่วนทำงานมากกว่า2ล้านชิ้นและเส้นใยประสาท1ล้านเส้นเชื่อมต่อกับสมองตาทั้งสองของคุณมองสิ่งต่างๆจากมุมที่ต่างออกไปเล็กน้อยสมองนำภาพทั้งสองมารวมกันในเสี้ยววินาทีมีงานมากมายที่ต้องทำเนื่องจากดวงตาของคุณประมวลผลข้อมูลถึง 36,000 บิตต่อชั่วโมงคุณมักจะพลิกตัวและนอนไม่หลับในที่ใหม่เพราะสมองครึ่งหนึ่งของคุณยังคงตื่นอยู่และเพราะเหตุนั้นคุณจึงลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณอาจต้องปกป้องตัวเองจากบางสิ่งหรือบางคนคุณหายใจและกลืนพร้อมกันไม่ได้เมื่อคุณหายใจท่อที่นำไปสู่ท้องของคุณจะปิดลงเมื่อคุณกลืนประตูสู่ปอดของคุณจะปิดลงชั่วคราวคุณไม่มีทางจำทั้งที่ยังลืมตาอยู่คุณหลับตาโดยอัตโนมัติเพื่อปกป้องดวงตาของคุณจากสิ่งที่น่ารังเกียจทั้งหมดที่พุ่งออกมาจากจมูกคุณจำตอนที่คุณนอนหลับไม่ได้เช่นกันนั่นเป็นเพราะว่าเซลล์ประสาทในจมูกของคุณที่กระตุ้นการจำก็กำลังหลับอยู่ด้วยคุณเห็นจมูกของคุณได้แต่สมองเลือกที่จะเพิกเฉยไม่อย่างนั้นมันจะขวางการมองเห็นของคุณและมันก็ไม่อยู่ในโฟกัสอยู่ดีนิ้วของคุณจะมีรอยย่นหลังจากอาบน้ำเพื่อให้คุณจับสิ่งที่อยู่ในน้ำได้ดีขึ้นมันเหมือนกับดอกยางบนยางรถยนต์นานมาแล้วบรรพบุรุษของคุณใช้คุณสมบัตินี้บ่อยมากคุณไม่ชอบเสียงของคุณเองในบันทึกเสียงเพราะมันแตกต่างจากเสียงที่คุณได้ยินเสมอนอกจากนี้คุณยังควบคุมมันไม่ได้และนั่นทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมนุษย์อยู่รอดอย่างสุขภาพดีได้แม้มีไตแค่ข้างเดียวเพราะแต่ละไตมีหน่วยทำงาน 1.5 ล้านหน่วยที่เรียกว่าเนฟรอนคุณต้องการเพียง 300,000 เนฟรอนเท่านั้นคุณยังมีชีวิตได้สบายๆโดยไม่มีไส้ติ่งกระเพาะอาหารหรือปอดเพียงข้างเดียวตับของคุณเป็นอวัยวะภายในที่สำคัญเพียงอวัยวะเดียวที่มีพลังพิเศษในการงอกใหม่ได้อย่างเต็มที่เมื่อมีคนบริจาคตับมากกว่าครึ่งหนึ่งตับจะเติบโตกลับมาเป็นขนาดเดิมได้ในเวลาประมาณ2สัปดาห์แค่ปากมนุษย์ก็เป็นบ้านของแบคทีเรียมากกว่า700ชนิดแล้วผู้มันมีมากกว่าจำนวนคนบนโลกใบนี้ซะอีกนั่นเป็นเหตุผลที่ดีในการแปลงฟัน